นี้พี่แม่จะทำอะไร คุกกี้โอเคส่วนผสมคุกกี้มีอะไรบ้างคะมีเนยอันนี้มันไม่ใช่คุกกี้สุขภาพดีนะคะวันนี้เด็กๆขอมาใส่น้ำตาลลงไปค่ะโอเค that enough good job พี่แม่ใส่ได้ค่ะอย่าให้หกโอเคโอเว่นใส่1 ครั้ง good job โอเค that enough guys Okay, Owen, that okay. It's okay, leave it. Okay, put it some more, guys. Okay. Owen, put it. Good job. Put it more. Okay, let me help you. Okay. Okay, Owen ใส่ Thank you หอมหรือยังลูก Yeah. พี่แม่โอเคใกล้จะได้คุกกี้แล้วลูกเดี๋ยวค่ะ Okay, not yet ยังค่ะโอเคยกถ้วยเทเลยยกถ้วยเทลูกโอเค good job thank you เสร็จแล้วค่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้คุกกี้แล้วนะคะได้โดคุกกี้แล้วนะคะตอนนี้เราจะมาตักโดลงที่กระดาษกันนะคะใช่ไหมคะพี่แม่โอเคใช้อันนี้จุ่มลงก่อนนะคะแล้วก็ตักโดขึ้นมาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้คุกกี้พร้อมนำเข้าอบแล้วโอเคเราไปอบกันเลยถึงขั้นตอนนี้เราก็เอานำเข้าอบแล้วอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะได้คุกกี้อร่อยแล้วค่ะไหน2 คนรอคุกกี้ด้วยเหรอโอเคต้องรอก่อนอีก4 นาทีค่ะลูกครับต้องรอก่อนครับอีก4 นาที It's hot oven hot ร้อนค่ะต้องรอก่อน